นักร้องลูกทุ่งชื่อดังพีเสด็จสุดเศร้าสูญเสียคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นทำเอาแฟนเพลงเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังพีเสด็จเป็นจำนวนมากหลังจากเจ้าตัวออกมาแจ้งข่าวเศร้าได้สูญเสียคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นจากไปโดยสงบโดยพีเสด็จได้โพสต์ภาพคุณพ่อพร้อมข้อความอาลัยผ่าน Facebook ว่าอาลัยพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นของพีเสด็จพีเสด็จแฟนเพจขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งในการจากไปของคุณพ่อมาสักสุหรือที่คนไทยในญี่ปุ่นเรียกว่าซาโจบากคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นของพีเสด็จท่านได้จากไปอย่างสงบขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจงไปสู่ที่สงบสุขครับJapan ญี่ปุ่นจะระลึกถึงซาโจบากตลอดไปขณะที่อินสตาแกรมของพีเสด็จก็ได้โพสต์ข้อความว่าขอให้ป้าไปสู่ที่สุขสงบนะครับท่ามกลางคนในวงการบันเทิงแฟนคลับเข้ามาแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับพีเสด็จเป็นจำนวนมาก